ฝนมามืดแล้วมืดมาแล้วมืดมาแล้วโอ้โหดูสิครับฝนหนักแน่ๆหนักแน่ๆครับดำทะมึนเลยโอ้โหไหลมาแล้วครับไหลมาแล้วครับฝนมาแน่ๆเข้าบ้านดีกว่ามั้งแบบนี้ว่าจะนั่งชิวตรงนี้ก็ชิวไม่ได้นะครับฝนมาละดูดิครับดำทะมึนเลยเข้าบ้านดีกว่าครับแบบนี้ไม่น่านั่งแล้วเดี๋ยวขึ้นรถไม่ได้เราเข้าบ้านก่อนดีกว่าครับฝนมามืดเลยโอ้ดูฝนสิครับพี่น้องมาแววมาแววเข้าบ้านดีกว่าครับฝนมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วพายุงานงอกแล้วครับโคกหนองนาน้ำจะเต็มไหมลมมาอย่างแรงเลยครับดูเมฆฝนนี่ครับลมแรงตึงๆเลยครับเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนดูด้วยว่าช่วยได้ไหมโคกหนองนาฝนมาเติมน้ำให้โคกหนองนาแล้วครับลมแรงเลยมาแล้วพายุตกแน่ๆครับแบบนี้มืดมาเลยลมแรงด้วยครับลมแรงด้วยแบบนี้ไม่น่ารอดครับน่าจะมาแรง บรรยากาศมาดูโคกหนองนาพายุฝนกำลังมาครับดูสิครับพี่น้องลมมาฝนมาแล้วโอ้โหเป็นสายมาเลยครับเป็นสายมาเลยหนักแน่วันนี้ลมแรงเลยมสุดๆน่าจะแรงครับดูเมฆก้อนเมฆไหลดิครับลมมาแรงเลยฟังเสียงลมสิครับว้าวบรรยากาศโคตรสุดๆเลยแบบนี้เห็นแล้วอดไม่ได้ก็ลงมาถ่ายซะหน่อยจอดรถลงมาถ่ายหน่อยครับบรรยากาศโคกหนองนาหน้าหมู่บ้านครับพายุฝนกำลังมาพายุฝนกำลังมาครับพี่น้องโอ้โหลมแรงมากๆแต่ยังไม่มีเม็ดฝนลงมาเลยครับแต่ว่าลมพัดแรงไปดีกว่าครับไปดีกว่าไปเติมน้ำมันกลับมาเติมน้ำมันเสร็จจะเข้าบ้านครับเจอฝนแบบนี้มาแล้วมาแล้วเข้ารถดีกว่าครับโอเค stop recording